นาซังคอนนิจิวะสวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเราก็จะไปกันที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะที่เราจะไปพักวันนี้นะคะบอกเลยว่าใหญ่โตมโหฬารมากทุกที่เนี่ยติดกันเป็นเหมือนเมืองเลยนะคะที่เราจะไปพักชื่อว่าราชมัยตรีบุรีนั่นเองค่ะที่นั่นเนี่ยก็มีร้านอาหารอร่อยแล้วก็มีคาเฟ่แล้วก็มีที่สวยๆให้เราได้ถ่ายรูปอีกเยอะเลยค่ะทริปนี้จะสนุกขนาดไหนงั้นเราไปดูกันเลยถึงแล้วรัตนบุรีพี่เราจะมาอะไรนะเอาเราไม่ใช่มารัตนบุรีนี่เป็นเรามาอะไรนะราชมัยตรีรัตนบุรีเราพักราชมัยตรีแต่มันได้ทั้งสองฝั่งที่นี่นะคะเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์ค่ะและนี่ก็เป็นทางเดินเข้าไปสวยมากๆเลยค่ะตอนนี้เราก็ถึงที่ห้องพักของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนี่เข้ามาก็จะเป็นเตียงแบบนี้นะคะเราพักกัน4คนนะคะก็จะมีเตียงให้4เตียงแบบนี้แล้วก็มีทีวีเครื่องนึงแล้วก็เข้ามาเนี่ยเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำเลยนะคะบอกเลยว่าดีมากๆวันนี้เรามาล่องแพที่รัตนบุรีรีสอร์ท ว้า ส ว เตย์เรามาเป็นกรุ๊ปเลยวัน ไหน นี้ ไหนไหนไหน นะกรุ๊ปเรา โอ้เวลามาเป็นแก๊ง 70 นู่น คนวันนี้ เรามาเป็นแก๊งแต่สวยมากเลยที่นี่ สวยเหมือนเราไปญี่ปุ่นเลย อะญี่ปุ่นหรือบาหลี เอาเหรอเราเรียกบาหลีเราแบบเนี้ยคิดว่าญี่ปุ่นนะเนี่ยส่งมา เขาบาหลีเขาบาหลี ทริปนี้พ่อกับแม่ก็ได้ไปล่องแพกันด้วยนะคะบอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดเบื้องสูงเข้าไปเลยหลังจากกลับมาล่องแพเหนื่อยๆนะคะก็มีบุฟเฟ่ดินเนอร์มารอต้อนรับแบบนี้เลยค่ะบอกเลยว่าเติมไม่อั้นเลยนะคะกินเอาให้จุกไปเลยเขาเลิกกันแล้วยังไม่เลิกกินเหรออ้าวกลับแล้วเหรอเธอยังไม่ได้เปิดคลิปเลยจะปิดคลิปซะแล้วฮะจะเปิดคลิปยังไง เปิดไปแล้วนี่ อ๋อที่จะกลับแล้วไปไหนก็ต่อคาเฟ่ไงโอเคก่อนออกจากที่นี่นะคะเราก็จะไปแวะคาเฟ่ตรงข้ามของที่นี่ก่อนค่ะที่นี่เนี่ยมีครบจริงๆนะคะทุกคนนี่ไงเค้กไงก็จะกินเค้กเค้กที่นี่นะคะอร่อยมากๆทุกคนอย่าลืมไปกินนะคะไหนเอาอะไรอ่ะกินรองท้องกินเค้กเนี่ยนะใช่มันไม่กินเค้กที่กินอะไรเลยอยู่นี่ตกลงเอาอะไรขวดซองเหรอกี่อันอ่ะอันเดียวเอ้าแล้วพอละมีตั้งหลายอันจะกินอันเดียวที่คาเฟ่ไปก่อนไม่ได้โอเคก็น่ากินนะขวดซองเนี่ยเหรอเราจะเดินไปดูน้ำตกดูกันอยู่ในคาเฟ่ของรัตนบุรี เราไม่ต้องขึ้นถึงข้างบนใช่ไหม เ
นี่น้ำตกพริ้วสวยงามอยู่หลังคาเฟ่นี่เองสวยไหม สวยถึงแล้วนี่ไงน้ำตก เราก็แล้วเราก็มาถึงน้ำตกนี่น้ำตกอะไร ตกพริ้ว พริ้วพริ้วไหวปานสายลมไอ้พริ้วยังไงโอ้โหปลาเด็ก บอกแล้วว่าแตะน้ำตกแล้ว ผู้เย็นชื่นใจน้ำตกมันเย็นแบบนี้เอง มาถึงแล้วน้ำตก เย็นสบาย ตอนนี้อยู่ที่ทุเรียนคาเฟ่แต่ไม่รู้จะได้กินทุเรียนหรือเปล่า ทำไมมาเนี่ยแม่อยากกินเหรอ ใช่แม่บอกว่าอยาก เขาบอกมาแต่ไม่เห็นมีใครเลย แล้วตอนนี้หิวข้าวก็เลยจะมาหาข้าวกิน จะมีข้าวไหมอ่ะ ไม่รู้ถ้าไม่มีก็ไม่ แก๊งเราเขาบอกเขามากินกันนะจะเจอแก๊งเราไหม สรุปมีเท่าไหร่ไงพี่โจ๊กอ๋อมีอยู่ สรุปแล้วไม่เจอใครเลย ว้าวทุเรียนคาเฟ่สายทุเรียนอย่างเราไม่ควรพลาด ไปคนไม่กินทุเรียน ว้าวกลิ่นหอมมากทุเรียนว้าวโอ้โหปรึมกลิ่นแม่สั่งเมนูนี้มา ยังไม่ได้ดูเลย นี่เขาเป็นคาเฟ่ทุเรียนนะเขาจะมีแต่ทุเรียนนะเนี่ย ทุเรียน ว้าว เนี่ยข้าวเหนียวข้าวเกี่ยวกับทุเรียนก็มีเหมือนกันค่ะ กะเพราทุเรียนโอ้ต้องมาให้ถึงจัดไหมกะเพราทุเรียนจัดไหมจัดไหมกะเพราทุเรียนจัดไหมล่ะไม่เอาเลยบอกสายทุเรียนเราอะเราไม่ใช่ดิ กินแบบเปล่า เขากินแต่เปล่า ๆไม่กินคนเดียวนะ แบ่งยังไงโทษทุเรียน ๆกันค่ะใช่ต้องโทษ โทษทุเรียนเนาะ เรากินโทษทุเรียน แล้วก็ นั่นแหละเพราะว่าน้ำกินมาแล้ว เอาน้ำกินมันแล้วเราก็ไม่ถึงนะเราไม่ถึงน้ำปั่นนะ เป็นโทษขอโทษทุเรียนยังกินทำไม อะไรเนี่ย สมูทตี้ทุเรียนต้องลองสมูทตี้ทุเรียนอะไรนะหมอนทองหมอนทองเหมือนไอศครีมนะพวกหนได้ เหมือนไอติมทุเรียนไปบอกให้มีบอดี้คีทำบอดี้คีรสทุเรียนมั้งบอดี้คีรสทุเรียนอะไรเงี้ย อร่อยจริง อร่อยไหม ไม่หวานด้วยอันนี้โค้ดทุเรียน โอ้ทุเรียน ไอติมจะไม่ละลายแน่ได้กิน อันนี้เขาแนะนำให้ทานแยกกัน ก็คือแนะนำให้เอาชิ้นขนมปังบวกกับชิ้นทุเรียนแล้วก็จุ่มกับน้ำกะทิแล้วก็มาคลุกกับทุเรียนก่อนแล้วก็ทานเป็นคำๆไปมันจะอร่อยนะแต่ถ้าราดไปอะน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะเลี่ยนเกินไป มาคาเฟ่ทุเรียนทั้งทีก็ต้องจัดหนัก แล้วก็มีไอศครีมทุเรียนที่ทานแยกต่างหากโอเคจัด ทริปนี้ก็เป็นทริปชิลๆนะคะ แต่เป็นชิลๆที่สนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็ได้กินของอร่อยเต็มไปหมดเลย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe โฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปดื่มด่ำกับน้ำตกก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้าเน